กราบสวัสดีพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวในห้องเด้อพี่น้องเด้อมีหมูน้ำตกมานี่ซื้อมาอยู่หน้าร้านพี่น้อง60นี่แหละพี่น้องร้านเอ็ดลาบเป็ดแซ่บอยู่มีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าเด้อพี่น้องมานี่มีกระดูนน้ำกระลำมักทั่วแล้วก็ใบโหระพาเด้อพี่น้องมาเด้อหิวข้าวเด้อพี่น้องน้ำตกหมูหิวข้าวกินอย่างก็แซ่บข้าวเหนียวถุงละ10 บาทหลายอยู่พี่น้องซื้อมา2 ถุงข้าวเจ้าเหลือตอนเที่ยงกินบะมดเร็วเหงื่อแตกร้านนี้ส่วนมากมีแต่เนื้อหมูพี่น้องบ่ค่อยมีมันมักกินอันน้ำตกหมูอยู่แล้วครับพี่น้องแต่ว่าบุญว่าบาปพี่น้องตั้งแต่เฮ็ดคลิปกินเนี่ยน้ำหนักขึ้นลืมบอกคนกับพี่น้องหนูมักน้ำหลายๆนะน้ำตกหมูแต่เจ้าเนี่ยแซ่บ
ถั่วบางบัวเจ้านี่แซ่บหมูย่างเพิ่นก็แซ่บส้มตำหนูก็มักกินร้านเพิ่นปูเพิ่นสุกกันนะพี่น้องมาถุงนึงดอกห่อละ10 บาทหลายลูกหลายพี่น้องเพิ่นให้หลายหมดจ้ะปิดพัดลมถ้าเปิดอะอัดวิดีโอค่ะซึ่งมีเสียงเพื่อนหอมข้าวคั่วมันสิมีเนื้อติดมันก็มีพี่น้องเราแต่คนชอบซื้อมาห่อนๆไม่ได้กินพี่น้องแบตโทรศัพท์หมดต้องชาร์จก่อนขอโทษขออภัยพี่น้องมันเลยเย็นทั้งกับข้าวกับข้าวเหนียวเย็นหมดแต่กินตอนห่อนๆมันสิแสบกินแล้วคิดถึงเฮือนไปเนาะ
เท่านี้อาหารกินหลายคนพากันจำกินแซ่บอันนี้กินผู้เดียวถ้ากินอยู่เฮือนคงจะเต็มกระโตกนะพี่น้องพากันตักซ่อนสองซ่อนจำเอาคงสิแซ่บกินคนเดียวก็แซ่บสุดยอดข้าวเหนียวติบมือไปกินข้าวบ่แซ่บกับมานี่เด้อพี่น้องหอมข้าวคั่วหมดไปแล้วเด้อพี่น้องไม่ได้พูดคุยอย่างหลายเด้อพี่น้องเด้อในห้องเหงื่อแตกพี่น้อง